แนวทางการสอนสารของอาจารย์ทวีวัฒน์สถานปฏิบัติ
วัชชะเธอนั้นหนาเพียงหวังว่าเราพึงบันลุกอิทธิวิธีนั้นหลายประการคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวเปลี่ยวทำให้หายไปเชียวหรือทำให้ปรากฏมีทะลุฝากำแพงแทงภูเขาเข้าไปดีประดุจไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในศิลป์สามารถทำและสามารถลูกคลำพระอาทิตย์และพระจันทร์ซึ่งมีฤทธิ์ศักดามากด้วยฝ่ามือสองนั้นเดินบนน้ำไม่หวั่นไหวเหมือนเดินบนแผ่นดินห่อเหินเดินไปในอากาศได้เหมือนนกบินอิทธิฤทธิ์ทั้งสิ้นเธอจักสามารถกระทำขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกอันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมะหลังธรรมวัดเย็นของวัดพระธาตุดอยสุเทพออกอากาศทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีพ่อครูวันลบนามวงกรมเป็นผู้อำนวยการอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยายเวลา 18:40 น.ทุกวันเว้นวันพระและสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเป็นหัวหน้าสถานีออกอากาศเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมบันทึกเสียงล่วงหน้ามาจากวัดโพธิศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธาตุดอยสุเทพไอคือหน้าเมืองทานลินหรือจังหวัดทานลินประเทศเอสโตเนียและวันนี้บรรยากาศก็เหมือนเดิม0 องศาไปตอนกลางคืนก็คงจะเหมือนเดิมประมาณ-2ตอนดึกๆไป
ตอนกลางคืนตอนดึกๆเย็นวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปบุกหิมะ ก็เรียกไปบุกหิมะกำลังตกโน่นไปชายทะเลในเกาะไอกุน่านี้ก็ไม่กว้างขวางเท่าไหร่ความกว้างทางด้านทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยแค่กิโลครึ่งกิโลเมตรนี่นะ 1,500 เมตรทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก2 กิโล 2,000 เมตร ก็เป็นเกาะเล็กๆน่ารักดีวันนี้ก็ไปสำรวจรอบๆเกาะก็ไปเจอบ้านเก่าๆอยู่หลายหลังซึ่งไม่มีคนอยู่แล้วเห็นว่าเจ้าของก็อยากจะขายอยู่เหมือนกันนะท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังแต่เราไม่มีเงินไปซื้อ มีหลังเดียวเนี่ยซื้อหลังเดียวนี่ยังซ่อมไม่เสร็จตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ช่วยเหลือมาเพิ่มเติมส่งเงินมา10,000 ยูโรก็มาซ่อมประตู4 ห้องซ่อมประตู4 ห้อง8 บาน4 บานมีเป็นประตูใหญ่4 บานเพราะว่ามันพังประตูมันกันความอุ่นความร้อนภายในไม่ได้แล้วก็ความเย็นข้างนอกก็เข้ามาอีกเข้าประตูมาได้ เข้าประตูมาได้ก็เลยซ่อมประตูแล้วก็ทำพุทธรูปไปองค์หนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนเป็นพุทธรูปองค์เดียวในประเทศเอสโตเนียเพราะที่อื่นไม่มีที่ไหน มีที่เดียว แล้วก็ยังจะต้องทำก็คือเตาเราเรียกโอเว่นนะโอเว่นเตาทำความร้อนความอุ่นใช้ฟืนตอนนี้มันทั้งบ้านทั้งหลังนี่มีอยู่8 เตาเนี่ยมันมีรวมแล้ว16 ห้องนะ2 ห้องนี่จะมีเตาอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้แล้วก็ใส่ฟืนเข้าไปแล้วก็มีปล่องควันความร้อนอะไรควันออกบนหลังคานู่นนะมันแพงเตาหนึ่งเนี่ยประมาณ 9,000 ยูโร 8,000 นี่เป็นราคาแล้วก็รวมทั้งค่าขนส่งค่าช่างมาต่อมาทำนะค่ารถค่าราอะไรต่างๆอุปกรณ์ในการติดตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะรวมแล้วประมาณ 9,000 ยูโรต่อเตาอันหนึ่งได้2 ห้องตอนนี้ที่สำคัญก็คือห้องทำวัดสวดมนต์ท
ทำห้องทำกรรมฐานสำหรับอย่างห้องนอนของแต่ละห้องเนี่ยก็มีความจำเป็นที่มีพระนอนอยู่ อันนี้ก็ยังรองบประมาณจตุปัจจัยในการที่จะมาทำเพราะว่าถ้าทำเตาได้เนี่ยทำเตาได้นี่ก็เราก็ไม่ต้องไปที่ไหนไม่ต้องย้ายหนีไปที่อื่นสามารถจะอยู่ในนี้ได้ถึงจะออกข้างนอกไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรซื้ออาหารการกินเนี่ยมาตุนไว้แล้วก็ทำอาหารก็เหมือนกับทุกวันก็ต้องทำอยู่แล้วเนี่ยซื้อมาตุนไว้ได้ถ้ามีเตาอุ่นเพราะความหนาวเนี่ยมันหนาวมากก็-20 -25บางทีบางปีขึ้นไป-30อย่างเงี้ยนะ-30 -20 -30นี่ก็แต่ว่าเตาเนี่ยถ้ามีเตาเนี่ยพอประทังได้พออยู่ได้อยู่แต่ไม่มีเตานี่อยู่ไม่ได้เลยอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะต้องแยกย้ายกันไปลี้ภัยหนาวไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่อื่นผู้นี้ก็จะไปเยอรมันแล้วก็ทางเจ้าอาวาสและคณะทั้งพระและเณรนี่ก็จะไปประเทศศรีลังกาประเทศศรีลังกาอยู่กันไม่ได้ดังนั้นก็นี่เป็นประการหนึ่งเรื่องของการซื้อเตาใหม่ซื้อเตาทำความร้อนทำความอุ่นนี่ใหม่ 8 เตานี่ก็คูณ 9,000 ยูโร8 9เท่าไหร่72หลายหมื่นหลายหมื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งเพดานของทุกห้องเนี่ยก็ต้องการที่จะต้องซ่อมเพราะว่ามันผุมันพังลงมาบางทีนั่งอยู่พบแตกลงมาเพดานเนี่ยนะทุกห้องเลยตอนนี้ต้องเอาไม้เอาอะไรมาบังมาแตะไว้ยิ่งในห้องปฏิบัติธรรมในห้องพระห้องทำวัดสวดมนต์ก็ตอนนี้ก็อุปะต้อนรับอาจารย์กายอาจารย์นรงค์โสภณธรรมโมวัดพระสิงห์ยูเคพระสิงห์ยูเคสบายอาคารและใหญ่เป็นภัตตาคารเก่าภัตตาคารใหญ่โตปีแล้วนี้ได้ไปพักไปอยู่มาก สบายดีนะครับขอบคุณมากเข้ามาเป็นกำลังใจOA วิหารไลน์มาวันนี้OA วิหารไลน์มาไปมากแล้วธรรมะก็ปักหน้าธรรมะไว้วันนี้คือยังอยู่ในหัวข้อเดิมหัวข้อว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาย่อมแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกธาตุทั้งหลายในที่นี้มีถึง8อย่าง8ประการธาตุเป็นอเนกเนี่ยมีอยู่จำแนกไว้8ประการถ้าเหมือนกับที่ป่าหน้าธรรมะไว้เมื่อกี้นี้มาในมัชฌิมปัญนาติมัชฌิมนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่13
หน้าที่257ถึง267แล้วก็ข้อที่260ถึง266 10 หน้าโอ้โหมี10 หน้าแต่ว่ามาอยู่ในนี้เหลือไม่กี่หน้านะมาอยู่ในหนังสือนี่เหลือไม่กี่หน้าเป็นหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องสมถะและวิปัสสนาโดยเฉพาะแล้วก็เป็นพุทธดำรัสเป็นพุทธพจน์หรือพุทธวจนะเท่านั้นเป็นหนังสือพุทธวจนะได้นำรวบรวมมาไว้ก็ขอขอบคุณทางผู้จัดทำลูกศิษย์ของท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ไว้ณที่นี้ด้วยก็คือได้ปะหน้าธรรมะไปแล้วก็คือ ภิกษุทั้งหลายการเจริญพอไปท่านวัชชะถามพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญผลที่กำหนดไว้เท่าใดที่บุคคลพึงบรรลุด้วยญาณของพระเสขะด้วยวิชาของพระเสขะผลนั้นทั้งหมดข้าพระองค์ได้บรรลุแล้วขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปแก่ข้าพระองค์เถิดผลทั้งหลายหรือวิชานี่นะผลได้บรรลุแล้วมันมีเท่าใดก็ได้บรรลุหมดแล้วท่านวัชชะเนี่ยก็คือผล4มรรค4ผล4นิพพาน1โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตผลอันนี้คือมรรค4ก็เหมือนกันโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตมรรคแล้วก่อนจะเข้าถึงผลต้องได้มรรคก่อนรวมกันแล้วบรรลุถึงผู้ที่4อรหัตผลอรหัตมรรคอรหัตผลรวมเรียกว่านิพพานก็เป็นนวโลกุตรธรรม9ประการแต่ท่านพระวัชชะเนี่ยพระอรหันต์ขอไว้วัชชะเถระนี่ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงเพิ่มเติมเข้ามาอีก6ประการเพิ่มเติมเข้ามาอีก6ประการมีก็คือมีอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้กำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นเป็นต้นเลยนะเป็นต้นก็เมื่อวันก่อนก็ได้นำเสนอไปในส่วนเบื้องต้นวันนี้ก็จะมาเพิ่มต่อในจำนวน6อย่าง6ประการที่เพิ่มเติมพุทธองค์ตรัสเพิ่มเติมการเกิดจากการปฏิบัติการบรรลุธรรมในผลทั้งหลายมรรคทั้งหลายผลทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตตมรรคอรหัตผลคุณธรรมวิเศษทั้งหลายนี้ก็จะได้เพิ่มเติมมาเป็นบางท่านนะเป็นบางท่านเป็นบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะอย่างเรื่องอิทธิฤทธิ์การแสดงฤทธิ์ได้อันนี้ก็ไม่ได้มีทุกองค์วัชชะเธอนั่นหนาเพียงหวังว่าเราพึงบรรลุอิทธิวิธีนั้น
หลายประการคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวเปลี่ยวทำให้หายไปเฉียวหรือทำให้ปรากฏมีอันนี้ก็คือว่าทำให้ร่างกายทำให้ตัวเนี่ยหายไปทำให้ตัวนี้หายไปก็คือล่องหนหายตัวเนี่ยล่องหนได้แล้วก็ทำให้ปรากฏขึ้นมาอีกก็ได้นะทะลุฝากำแพงแทงภูเขาเข้าไปดีประดุจไปในที่ว่างก็ได้คือกำแพงเนี่ยทะลุกำแพงไปได้เลยภูเขาเนี่ยเป็นใหญ่ขนาดไหนก็เข้าไปแทงเข้าไปทะลุเข้าไปในภูเขานั้นได้เลยเข้าไปในภูเขานั้นได้สบายเหมือนกับเป็นถ้ำเลยเนี่ยเหมือนกับเป็นถ้ำเลยเหมือนกับเป็นถ้ำเหมือนกับเป็นที่ว่างเนี่ยเหมือนกับเป็นถ้ำมันเป็นที่ว่างแล้วก็ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในศีลสามารถทำในศีลก็คือในน้ำศีลนี่แปลว่าน้ำเหมือนก็ดำลงไปในน้ำเลยดำลงในดินเนี่ยนะแผ่นดินหนาๆเนี่ยแผ่นดินหนาๆเนี่ยไม่มีรูอะไรสักอย่างแต่ว่าดำลงไปได้เหมือนก็ดำลงน้ำเลยสามารถลูบคลำพระอาทิตย์และพระจันทร์ด้วยฝ่ามือซึ่งมีฤทธิ์ศักดามากด้วยฝ่ามือสองนั้นเดินบนน้ำไม่หวั่นไหวเหมือนเดินบนแผ่นดินเหาะเหินเดินไปในอากาศได้เหมือนนกบินอิทธิฤทธิ์ทั้งสิ้นเธอจะสามารถกระทำอันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าเป็นข้อที่หนึ่งคืออิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้นั่นเองการแสดงฤทธิ์ได้เหมือนกับพระเทวทัตที่เล่าไปในเรื่องของพระเทวทัตเป็นกุมารน้อยๆตัวเล็กๆแต่ว่ามีงูอยู่4ตัวอยู่บนหัวตัวหนึ่งอยู่พันอยู่ที่คอตัวหนึ่งอยู่ที่แขนอยู่ที่แข้ง4ตัวตอนไปก็ล่องหนไปปรากฏอยู่บนพระเพลาบนตักของอาชาติศัตรูราชกุมารเลยอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่ามีฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้แต่ของท่านนี่เนี่ยเป็นของปุถุชนนะเพราะว่าท่านยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์โสดาบันก็ยังไม่เป็นพระเทวทัตเนี่ยแต่เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นฌานเนี่ยมันฆราวาสญาติโยมหรือคนไม่ต้องเป็นพระก็ทำได้เหมือนฤาษีชีไพรทั้งในสมัยนั้นทำกันได้เป็นฆราวาสก็ทำได้แต่เป็นฤทธิ์แบบปุถุชนไม่ใช่พระอริยบุคคลไม่ใช่พระอรหันต์หรือแม้แต่โสดาบันอะไรก็ไม่ได้เป็นเอาละดูไปดูมาวันนี้เวลาหมดอีกแล้ว ยังเหลืออีก5ประการนะมีหูทิพย์ตาทิพย์การเดาใจคนอื่นได้รู้คนนั้นคิดอะไรคนนี้คิดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะได้นำมาพูดคุยในวันต่อไปในหัวข้อเดียวกันนี้คือสมถะและวิปัสสนาเนี่ยสามารถทำให้นอกจากได้บรรลุผลทั้ง4อย่างแล้วเนี่ยก็ยังมีสามารถทำอิทธิฤทธิ์อะไรได้เราเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้คุณวิเศษแล้ววันนี้ก็โมทนาท่านอาจารย์กายมาท่านเดียวเป็นท่านแรกแล้วก็เป็นท่านสุดท้ายในวันนี้ในเมืองไทยหลับกันหมดแล้ว FC ทั้งหลายตอนนี้ตี 1
ตี 1:24 นาทีแต่ที่นี่ที่เรานี่กำลัง2:24 นาทีที่อังกฤษกำลัง6 โมงเย็น6 โมงครึ่ง6:24 นาทีขออำลาพราจากผู้ชมฟังที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลายขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาลนำเอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพานพ้นเกิดตายในวัฏสงสารบรรลุนิพพานทุกท่านกันเถิดขอเจริญพร
วัชชะเธอนั้นหนาเพียงหวังว่าเราพึงบันลุกิจที่วิธีนั้นหลายประการคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวเปลี่ยวทำให้หายไปเชียวหรือทำให้ปรากฏมีทะลุฝากำแพงแทงภูเขาเข้าไปดีประดุจไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในศีลสามารถทำและสามารถลูกคลำพระอาทิตย์และพระจันทร์ซึ่งมีฤทธิ์ศักดามากด้วยฝ่ามือสองนั้นเดินบนน้ำไม่หวั่นไหวเหมือนเดินบนแผ่นดินพอเหินเดินไปในอากาศได้เหมือนนกบินอิทธิฤทธิ์ทั้งสิ้นเธอจักสามารถกระทำขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกอันมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมะหลังธรรมวัดเย็นของวัดพระธาตุดอยสุเทพออกอากาศทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีพ่อครูวันลบนามวงกรมเป็นผู้อำนวยการอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยายเวลา 18:40 นาทีทุกวันเว้นวันพระและสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเป็นหัวหน้าสถานีออกอากาศเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมบันทึกเสียงล่วงหน้ามาจากวัดโพธิศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดพระธาตุดอยสุเทพไอคือหน้าเมืองทานลินหรือจังหวัดทานลินประเทศเอสโตเนียและวันนี้บรรยากาศก็เหมือนเดิม0 องศาไปตอนกลางคืนก็คงจะเหมือนเดิมประมาณ-2ตอนดึกๆตอนกลางคืนตอนดึกๆ
เย็นวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปบุกหิมะ ก็ได้ไปบุกหิมะกำลังตกโน่นไปชายทะเลในเกาะไอกุน่านี้ก็ไม่กว้างขวางเท่าไหร่ความกว้างทางด้านทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยแค่1.5 กิโลเมตรนี่นะ1,500 เมตรทางทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก2 กิโล 2,000 เมตร ก็เป็นเกาะเล็กๆน่ารักดีวันนี้ก็ไปสำรวจรอบๆเกาะเราไปเจอบ้านเก่าๆอยู่หลายหลังซึ่งไม่มีคนอยู่แล้วเห็นว่าเจ้าของก็อยากจะขายอยู่เหมือนกันนะท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังแต่เราไม่มีเงินไปซื้อ มีหลังเดียวเนี่ยซื้อหลังเดียวนี่ยังซ่อมไม่เสร็จตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ช่วยเหลือมาเพิ่มเติมส่งเงินมา10,000 ยูโรก็มาซ่อมประตู4 ห้องซ่อมประตู4 ห้อง8 บาน4 บานมีเป็นประตูใหญ่4 บานเพราะว่ามันพังประตูมันกันความอุ่นความร้อนภายในไม่ได้แล้วก็ความเย็นข้างนอกก็เข้ามาอีกเข้าประตูมาได้ เข้าประตูมาได้ก็เลยซ่อมประตูแล้วก็ทำพุทธรูปไปองค์หนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนเป็นพุทธรูปองค์เดียวในประเทศเอสโตเนียเพราะที่อื่นไม่มีที่ไหน มีที่เดียว แล้วก็ยังจะต้องทำก็คือเตาเราเรียกโอเว่นนะโอเว่นเตาทำความร้อนความอุ่นใช้ฟืนตอนนี้มันทั้งบ้านทั้งหลังนี่มีอยู่8 เตาเนี่ยมันมีรวมแล้ว16 ห้องนะ2 ห้องนี่จะมีเตาอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็ห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้แล้วก็ใส่ฟืนเข้าไปแล้วก็มีปล่องควันความร้อนอะไรควันออกบนหลังคานะมันแพงเตาหนึ่งเนี่ยประมาณ 9,000 ยูโร 8,000 นี่เป็นราคาแล้วก็รวมทั้งค่าขนส่งค่าช่างมาต่อมาทำเนี่ยค่ารถค่าราอะไรต่างๆอุปกรณ์ในการติดตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะรวมแล้วประมาณ 9,000 ยูโรต่อเตาอันหนึ่งได้2 ห้องตอนนี้ที่สำคัญก็คือห้องทำวัดสวดมนต์ห้องทำกรรมฐานสำหรับอย่างห้องนอนของแต่ละห้องเนี่ยก็
มีความจำเป็นที่มีพระนอนอยู่ อันนี้ก็ยังรองบประมาณจตุปัจจัยในการที่จะมาทำเพราะว่าถ้าทำเตาได้เนี่ยทำเตาได้นี่ก็เราก็ไม่ต้องไปที่ไหนไม่ต้องย้ายหนีไปที่อื่นสามารถจะอยู่ในนี้ได้ถึงจะออกข้างนอกไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรซื้ออาหารการกินเนี่ยมาตุนไว้แล้วก็ทำอาหารก็เหมือนกับทุกวันก็ต้องทำอยู่แล้วเนี่ยซื้อมาตุนไว้ได้ถ้ามีเตาอุ่นเพราะความหนาวเนี่ยมันหนาวมากก็-20 -25บางทีบางปีขึ้นไป-30อย่างเงี้ยนะ-30 -20 -30นี่ก็แต่ว่าเตาเนี่ยถ้ามีเตาเนี่ยพอประทับประทังได้พออยู่ได้อยู่แต่ไม่มีเตานี่อยู่ไม่ได้เลยอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะต้องแยกย้ายกันไปลี้ภัยหนาวไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่อื่นผู้นี้ก็จะไปเยอรมันแล้วก็ทางเจ้าอาวาสและคณะทั้งพระและเณรนี่ก็จะไปประเทศศรีลังกาประเทศศรีลังกาอยู่กันไม่ได้นั่นก็นี่เป็นประการหนึ่งเรื่องของการซื้อเตาใหม่ซื้อเตาทำความร้อนทำความอุ่นนี่ใหม่ 8 เตานี่ก็คูณ 9,000 ยูโร8 9เท่าไหร่72หลายหมื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งเพดานของทุกห้องเนี่ยก็ต้องการที่จะต้องซ่อมเพราะว่ามันผุมันพังลงมาบางทีนั่งอยู่พบแตกลงมาเพดานเนี่ยนะทุกห้องเลยตอนนี้ต้องเอาไม้เอาอะไรมาบังมาแตะไว้ยิ่งในห้องปฏิบัติธรรมในห้องพระห้องทำวัดสวดมนต์ก็ตอนนี้ก็อุปะต้อนรับอาจารย์กายอาจารย์ณรงค์โสภณธรรมโมวัดพระสิงห์ยูเคพระสิงห์ยูเคสบายอาคารและใหญ่เป็นภัตตาคารเก่าภัตตาคารใหญ่โตปีแล้วนี้ได้ไปพักไปอยู่มาก สบายดีนะครับขอบคุณมากเข้ามาเป็นกำลังใจโอเอวิหารไลน์มาวันนี้โอเอวิหารไลน์ไปมากแล้วธรรมะก็ปักหน้าธรรมะไว้วันนี้คือยังอยู่ในหัวข้อเดิมหัวข้อว่าเจริญสมถะและวิปัสสนาย่อมแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกธาตุทั้งหลายในที่นี้มีถึง8อย่าง8ประการธาตุเป็นอเนกเนี่ยมีอยู่จำแนกไว้8ประการถ้าเหมือนกับที่ป่าหน้าธรรมะไว้เมื่อกี้นี้มาในมัชฌิมปัญนาตมัชฌิมนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่13หน้าที่257ถึง267
แล้วก็ข้อที่260ถึง266 10 หน้ามี10 หน้าแต่ว่ามาอยู่ในนี้เหลือไม่กี่หน้านะมาอยู่ในหนังสือนี่เหลือไม่กี่หน้าเป็นหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องสมถะและวิปัสสนาโดยเฉพาะแล้วก็เป็นพุทธดำรัสเป็นพุทธพจน์หรือพุทธวจนะเท่านั้นเป็นหนังสือพุทธวจนะได้นำรวบรวมมาไว้ก็ขอขอบคุณทางผู้จัดทำลูกศิษย์ของท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ไว้ณที่นี้ด้วยก็คือได้ปะหน้าธรรมะไปแล้วก็คือ ภิกษุทั้งหลายการเจริญขอไปท่านวัชชะถามพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญผลที่กำหนดไว้เท่าใดที่บุคคลพึงบรรลุด้วยญาณของพระเสขะด้วยวิชชาของพระเสขะผลนั้นทั้งหมดข้าพระองค์ได้บรรลุแล้วขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปแก่ข้าพระองค์เถิดผลทั้งหลายหรือวิชานี่นะผลได้บรรลุแล้วมันมีเท่าใดก็ได้บรรลุหมดแล้วท่านวัชชะเนี่ยก็คือผล4มรรค4ผล4นิพพาน1โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตผลอันนี้คือมรรค4ก็เหมือนกันโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตมรรคแล้วก่อนจะเข้าถึงผลต้องได้มรรคก่อนรวมกันแล้วบรรลุถึงผู้ที่4อรหัตผลอรหัตมรรคอรหัตผลรวมเรียกว่านิพพานก็เป็นนวโลกุตรธรรม9ประการแต่ท่านพระวัชชะเนี่ยพระอรหันต์ขอไว้วัชชะเถระนี่ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงเพิ่มเติมเข้ามาอีก6ประการเพิ่มเติมเข้ามาอีก6ประการมีก็คือมีอิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้กำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นเป็นต้นเลยนะเป็นต้นก็เมื่อวันก่อนก็ได้นำเสนอไปในส่วนเบื้องต้นวันนี้ก็จะมาเพิ่มต่อในจำนวน6อย่าง6ประการที่เพิ่มเติมพุทธองค์ตรัสเพิ่มเติมการเกิดจากการปฏิบัติการบรรลุธรรมในผลทั้งหลายมรรคทั้งหลายผลทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตตมรรคอรหัตผลคุณธรรมวิเศษทั้งหลายนี้ก็จะได้เพิ่มเติมมาเป็นบางท่านนะเป็นบางท่านเป็นบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะอย่างเรื่องอิทธิฤทธิ์การแสดงฤทธิ์ได้อันนี้ก็ไม่ได้มีทุกองค์วัชชะเธอนั่นหนาเพียงหวังว่าเราพึงบรรลุอิทธิวิธีนั้นหลายประการคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้
หลายคนเป็นคนเดียวเปลี่ยวทำให้หายไปเฉียวหรือทำให้ปรากฏมีอันนี้ก็คือว่าทำให้ร่างกายทำให้ตัวเนี่ยหายไปทำให้ตัวนี้หายไปก็คือล่องหนหายตัวเนี่ย ล่องหนได้แล้วก็ทำให้ปรากฏขึ้นมาอีกก็ได้นะทะลุฝากำแพงแทงภูเขาเข้าไปดีประดุจไปในที่ว่างก็ได้คือกำแพงเนี่ยทะลุกำแพงไปได้เลยภูเขาเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนก็เข้าไปแทงเข้าไปทะลุเข้าไปในภูเขานั้นได้เลยเข้าไปในภูเขานั้นได้สบายเหมือนกับเป็นถ้ำเลยเนี่ยเหมือนกับเป็นถ้ำเลยเหมือนกับเป็นถ้ำเหมือนกับเป็นที่ว่างเนี่ยเหมือนกับเป็นถ้ำเหมือนเป็นที่ว่างแล้วก็ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในศีลสามารถทำในศีลก็คือในน้ำศีลนี่แปลว่าน้ำเหมือนก็ดำลงไปในน้ำเลยดำลงในดินเนี่ยนะแผ่นดินหนาๆเนี่ยแผ่นดินหนาๆเนี่ยไม่มีรูอะไรสักอย่างแต่ว่าดำลงไปได้เหมือนก็ดำลงน้ำเลยสามารถลูบคลำพระอาทิตย์และพระจันทร์ด้วยฝ่ามือซึ่งมีฤทธิ์ศักดามากด้วยฝ่ามือสองนั้นเดินบนน้ำไม่หวั่นไหวเหมือนเดินบนแผ่นดินเหาะเหินเดินไปในอากาศได้เหมือนนกบินอิทธิฤทธิ์ทั้งสิ้นเธอจะสามารถกระทำอันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าเป็นข้อที่หนึ่งคืออิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้นั่นเองการแสดงฤทธิ์ได้เหมือนกับพระเทวทัตที่เล่าไปในเรื่องของพระเทวทัตเป็นกุมารน้อยๆตัวเล็กๆแต่ว่ามีงูอยู่4ตัวอยู่บนหัวตัวหนึ่งอยู่พันอยู่ที่คอตัวหนึ่งอยู่ที่แขนอยู่ที่แข้ง4ตัวตอนไปก็ล่องหนไปปรากฏอยู่บนพระเพลาบนตักของชาติศัตรูราชกุมารเลยอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่ามีฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้แต่ของท่านนี่เนี่ยเป็นของปุถุชนนะเพราะว่าท่านยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์โสดาบันก็ยังไม่เป็นพระเทวทัตเนี่ยแต่เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นฌานเนี่ยมันฆราวาสญาติโยมหรือคนไม่ต้องเป็นพระก็ทำได้เหมือนฤาษีชีไพรทั้งในสมัยนั้นทำกันได้เป็นฆราวาสก็ทำได้แต่เป็นฤทธิ์แบบปุถุชนไม่ใช่พระอริยบุคคลไม่ใช่พระอรหันต์หรือแม้แต่โสดาบันอะไรก็ไม่ได้เป็นเอาละดูไปดูมาวันนี้เวลาหมดอีกแล้ว ยังเหลืออีก5ประการนะมีหูทิพตาทิพการเดาใจคนอื่นได้รู้คนนั้นคิดอะไรคนนี้คิดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะได้นำมาพูดคุยในวันต่อไปในหัวข้อเดียวกันนี้คือสมถะและวิปัสสนาเนี่ยสามารถทำให้นอกจากได้บรรลุผลทั้ง4อย่างแล้วเนี่ยก็ยังมีสามารถทำอิทธิฤทธิ์อะไรได้เราเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้คุณวิเศษแล้ววันนี้ก็โมทนาท่านอาจารย์กายมาท่านเดียวเป็นท่านแรกแล้วก็เป็นท่านสุดท้ายในวันนี้ในเมืองไทยหลับกันหมดแล้ว FC ทั้งหลายตอนนี้ 1:24 นาทีแต่ที่นี่ที่เรานี่กำลัง
2:24 นาทีโมที่อังกฤษกำลัง6 โมงเย็น6 โมงครึ่ง6:24 นาทีขออำลาพรากจากผู้ชมฟังที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลายขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาลนำเอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อให้กำจัดทุกข์ใหญ่ภัยพานพ้นเกิดตายในวัฏสงสารบรรลุนิพพานทุกท่านกันเถิดขอเจริญพร